ไกลเพื่อมาขอพร
มีกองวิทย์ให้ท่านรับชมรับฟังยุทธนาจ้างจองหางด่วนและทีมงานอีกมากมายขอเชิญชวนพี่น้องไทยใหญ่ในเมืองเชียงใหม่และผู้ที่มาร่วมทำบุญจากต่างจังหวัดและใกล้เคียงขอเชิญร่วมงานส่งน้ำพระธาตุวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เดินทางมาจากจังหวัดแดนไกลเพื่อมาขอพร
แล้วก็มันรวดลายอันเดียวเนี่ยเขาเรียกว่าเดี๋ยวนี้ชอบว่ากระดมเดี๋ยวเดินว่า In WhatsApp, the quality is always lag. Yeah.